สวัสดีครับวันนี้เรามางานมอเตอร์โชว์มาชมรถไฟฟ้ากันนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่างานปี 2525 มีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างครับผมในกลุ่มแรกเราจะพาชมรถไฟฟ้าที่ราคาไม่เกิน 700,000 บาทนะครับในกลุ่มที่ 2เราจะพาชมรถไฟฟ้าที่ราคาไม่เกิน 1 ล้านบาทนะครับ
ในกลุ่มที่3รถไฟฟ้าที่ราคาเกิน1 ล้านบาทนะครับ